ตัวนี้ก็ทำไมกินกับอะไรทั้งหมดใจก็รักเธอเสมอและเข้าใจเมื่อจะเจอจากที่อื่นไม่น่าจะชื่นดูแลรักเขาดีอยู่กับเขาไปนานๆไม่เพียงเท่านี้แต่ชีวิตเป็นคำสุดท้ายดูแลรักเขาดีคงจะไม่ไปจะจบแต่จะเสียทีที่ได้คุยทุกเวลาฉันเป็นอย่างนี้ฉันก็ลาก่อน